เคไลฟ์แล้วนะคะน่าจะไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะทิชยูนะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาแบบที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะแต่ว่าคิดว่าคงจะมีคนแวะเข้ามาชมแล้วก็จะมีใครที่แบบเข้ามาดูรีลันได้ด้วยเมื่อวานเป็นไงบ้างคะดูเด็กๆเล่นกันสนุกไหมคะระหว่างนี้คุณครูขอแชร์ก่อนนะคะตอนนี้ดูแปลกๆนะคะมันจะมีแบ็กกราวด์แปลกๆนิดนึงเพราะวันนี้คุณครูจะมาฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ดูด้วยเพราะว่าหลายท่านนะคะบอกว่าไม่เห็นเวลาที่ครูพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วบางทีไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะเดี๋ยวเสียงลงนิดนึงก่อนขอแชร์กันก่อนนะคะครูจะแชร์เข้าไปที่ iLevel ก่อนนะคะโอเคมีตัวเองนี่แหละเข้ามาคนแรกก่อนเลยระหว่างที่รอนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการออกเสียงภาษาอังกฤษกันนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่แชร์เข้าไปอยู่ในโค้ชกรุ๊ปของเรานะคะก็คือโค้ชกรุ๊ปของเรานะคะสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้แอดนะคะโอเคฝึกเด็กพูดภาษาอังกฤษให้เก่งนะคะโค้ชกรุ๊ปของเรานะคะโอเคแล้วก็ Line แอดนะคะสำหรับคนที่สนใจที่จะแอดไลน์เข้ามาหาคุณครูนะคะที่แอดไซน์ด้วยนะคะ MNA 3006 L lowercase l นะคะไม่ใช่เลขหนึ่งนะคะโอเคสวัสดีค่ะคุณเนยน้อยเส้าหลินสวัสดีค่ะคุณชุติการสวัสดีค่ะคุณประภาวีโอเคเข้ามากันหลายคนแล้วขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ใครได้ดูเด็กๆบ้างสนุกไหมคะเด็กๆพูดภาษาอังกฤษได้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติครูชอบตรงที่เขาใช้จินตนาการในการคุยนะคะแล้วก็พอดีคุยเรื่องจินตนาการเนี่ยมีท่านปกครองท่านหนึ่งถามว่าทำไมต้องจินตนาการนะคะภาษาอังกฤษนะคะเราใช้ความรู้สึกในการพูดนะคะถ้าเราใช้ไวยากรณ์เข้ามาเป็นกรอบแล้วก็ล็อกเด็กไว้เนี่ยพยายามอธิบายเขาเยอะเกินไปเนี่ยปัญหาก็คือเด็กจะไม่พูดอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะคะเพราะว่าคนไทยเราเรียนมาก็คือว่าเราไปพูดก่อนเราไปเขียนก่อนแล้วค่อยไปพูดใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องสอนรูปแบบเดียวกันนะคะก็คือเขียนแล้วค่อยไปพูดจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการก็คือให้เขาพูดเหมือนภาษาไทยอะค่ะพูดได้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวการประกอบคำประกอบประโยคเดี๋ยวมาเองนะคะโดยที่ใช้ feeling นะคะรอนิดนึงนะคะครูขออนุญาตเข้าไปแชร์แป๊บหนึ่งแล้วก็อย่างเมื่อวานนะคะที่ครูดีเลยช่วงระหว่างรอสวัสดีค่ะคุณประภาวีนะคะคุณกฤษณะนะคะโอเคขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งครูก็เลยจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยได้ในเรื่องของการที่แบบว่าเราใช้ให้เด็กเนี่ยรู้คำศัพท์เยอะๆก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอเขาได้ยินภาษาอังกฤษนะคะจากการดู YouTube นะคะหรือว่าการดูหนังดูละครดูมูฟวี่ดูการ์ตูนอะไรของเขาที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะคะเขาก็จะจำแพทเทิร์นของการประโยคต่างๆแล้วมาพูดคุยกันเองโดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องไปสอนเด็กว่าไวยากรณ์จะต้องคืออะไรประธานกริยากรรมต้องบวกกันยังไงไม่จำเป็นเลยนะคะเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูเนี่ยจะเห็นความน่ารักของเด็กๆเช่นคลิปแรกที่ครูลงไปเนี่ยตอนที่น้องไนตัสเขาทำกระดาษล่วงอะค่ะหรือว่าของเล่นเขาล่วงแล้วเขาคุยกับครูว่า oops sorry นะคะเขาบอก sorry อย่างเงี้ยคือเขาก็ได้ยินมาจากใน YouTube หรืออะไรเนี่ยค่ะหรือว่าเวลาที่เราคุยกันในห้องเรียนเขาก็จะรู้ว่าต้องพูดว่าอะไรหรือว่าsay please อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ว่าต้องใช้คำอะไรนะคะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งโอเคกูโพสต์เลยละกันไม่ต้องเขียนอะไรนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้การออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะคลิกหัวใจให้ตัวเองนิดนึง โอเค that's you go lots of heart ครูจะบอกว่าเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูเด็กๆเนี่ยตอนที่ heart มาเขาเรียกกันดูเห็นไหมคะ Hi look at that we have lots of heart แล้วก็มีฉากหนึ่งที่บอกลิจุบอกว่า we have 20 look ในตาสมั้ง 20 of them thank you เด็กเขาจะชอบมากเลยนะคะเป็นการเหมือนกันชื่นชมหรือชมเชยเขานะคะพูดถึงปุ๊บครูก็ได้หัวใจเข้ามาเลยขอบคุณมากค่ะวันนี้มีคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ได้ดูฉากด้วยช่วงนี้เนี่ย
พอดีถ้ามีเวลาปุ๊บเนี่ยครูจะไม่ค่อยได้ทำเป็นสเก็ตเท่าไหร่นะคะว่าจะมาคุยแต่ว่าจะมาไลฟ์เลยเพราะว่าช่วงนี้จะยุ่งนิดนึงอย่างพรุ่งนี้ค่ะต้องพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเป็นนัดหมอนะคะก็นัดหมอคุณยายนัดหมอทุกเดือนอยู่แล้วช่วงนี้นะคะก็เลยคิดว่าถ้ามีเวลาปุ๊บครูจะรีบทำเลยนะคะก็คือไลฟ์แล้วก็มาแบ่งปันนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนละกันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะครูขอตัวนี้ลงนิดนึงครูจะเรียนเรื่องของถ้าจำได้ใครที่อยู่ใน close group ของเรานะคะครูเอาตัวเรื่องของ opposite นะคะก็คือคำตรงข้ามนะคะเข้ามาโพสต์เอาไว้นะคะซึ่งมีรูปภาพนะคะการ์ตูนน่ารักมากเลยแล้วครูว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะมีบางท่านที่อยากรู้วิธีการออกเสียงนะคะก็เลยจะมาออกเสียงให้ฟังวันนี้ก็เลยต้องวางคอมพิวเตอร์ไว้สูงนิดนึงนะคะแล้วก็จะมาออกเสียงไปแบบเร็วๆนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้ามีเวลาปุ๊บเข้ามาเนี่ยคุยให้ฟังนะคะแล้วก็ท่านไหนนะคะที่มีคำถาม welcome ที่จะ drop comment ระหว่างที่ครูไลฟ์นะคะหรืออาจจะตอนจบแล้วก็ได้นะคะครูเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวถ้าครูเห็นแล้วครูจะตอบให้ thank you for the heart thank you very much for the heart นะคะการที่ครูต้องเอาค่าใกล้นิดนึงเนี่ยจุดประสงค์หลักคงจะทราบกันว่าครูต้องการให้เห็นปากนะคะเพราะว่าการวางริมฝีปากฟันและลิ้นที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้ภาษาอังกฤษออกได้ชัดเจนสำหรับท่านที่สนใจครูแนะนำนะคะระหว่างที่ครูสอนไปเนี่ยออกเสียงตามไปด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ออกเสียงตามคุณจะไม่รู้ว่าเสียงที่ออกมามันจะเป็นเสียงยังไงนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ครูบอกว่าข้อได้เปรียบของครูเทียบกับฝรั่งเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าครูเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นครูจะรู้ว่าปัญหาของคนไทยคืออะไรนะคะแล้วก็จะชี้ไปที่จุดได้เลยชอบสำเนียงภาษาอังกฤษคุณครูนะคะคุณประภาวี thank you ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณอุษาบุญคลองนะคะโอเค thank you for coming thank you for watching thank you for visit our page นะคะโอเคนะคะครูจะเริ่มหันคอมพิวเตอร์มาด้านนี้เพื่อที่จะให้เห็นประโยคครูคาดว่าตอนดูครูดูแสงไฟเนี่ยน่าจะชัดเจนเรานิดนึงให้ขอ adjust หน่อยนึงนะคะคิดว่าชัดดีนะคะนิดนึงครูพยายามจะยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆนิดนึงแล้วกันเพื่อจะให้เห็นเวลาที่ครูออกเสียงนะคะอย่าลืมนะคะออกเสียงตามสวัสดีค่ะคุณภาษาเวลาที่ช่วยได้ดีที่สุดนะคะคือออกเสียงตามไปด้วยนะคะดูปากดูการวางปากเดี๋ยวครูจะให้เทคนิคนะคะเหมือนที่ครูบอกคือครูเป็นคนไทยนี่ครูจะรู้ว่าคนไทยติดปัญหาตรงไหนเวลาที่ออกเสียงภาษาอังกฤษก็พยายามจะแก้ไขตรงจุดนะคะให้ได้ว่าปัญหาคืออะไรแล้ววิธีแก้คืออะไรเราเริ่มกันดีไหมคะเพราะว่าสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูขออนุญาต expanding this one first โอเคจะได้เห็นภาพชัดเจนโอเคนะคะอันนี้เรามาเรียนเรื่องคำของเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนคำว่า opposite นะคะแปลว่าแตกต่างนะคะซึ่งอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ opposite คือคำตรงข้ามนะคะคำนี้เนี่ยจะดีมากเลยเวลาที่เราฝึกเด็กๆจะชอบมากเลยนะคะเพราะว่าเขาได้เรียนรู้คำศัพท์2 คำนะคะในครั้งเดียวเลยแล้วก็รู้ว่าต้องพูดว่าอะไรโอเคค่ะ thank you for the heart นะคะโอเคเริ่มเลยนะคะคำแรกค่ะ boy สวัสดีค่ะคุณพุทธ มาแล้วคำแรกนะคะ boy girl โอเคนะคะดูตัว B นะคะ B say b boy G say g girl girl ทั้ง R แล้วก็ L เห็นไหมคะตัว L ฟันลิ้นนะคะจะไปอยู่ที่ด้านหน้าของฟันนะคะของฟันข้างบน L เพราะฉะนั้นคำว่า girl boy and girl นะคะคำนี้คือ I'm a girl you are a big girl หรือว่า I'm a big boy นะคะคำว่า boy ไม่ออก boy แบบบ้านเรานะคะb เสียงมันจะออกเสียงพุ่งไปนิดนึงออกว่า boy แล้วก็ girl คุณวุฒิลิจูอยู่ไหมคะเนี่ยเมื่อวานลิจูเสียงดังสนุกสนานโอเคคำต่อไปค่ะคำนี้ดีมากเลยเวลาที่เราสอนเด็กนะคะเราแสดงสีหน้าให้เช่น smile because you are happy เสียง h นะคะไม่ออกเสียงฮอนกฮูกนะคะออกเสียง happy เสียงจะเบานะคะเป็นเสียงลม happy แล้วก็คำอีกตรงข้ามนะคะ if you are happy นะคะแล้วก็ smile or you are angry ได้ยินเสียง n ไหมคะ angry ตัว n เสียงขึ้นจมูก
โอเคคุณรูทบอกว่าลี่จูอยู่ Hi ลี่จู how are you today do you have lots of homework to do โอเคนะคะคำนี้ตรงข้ามนะคะก็คือ happy แล้วก็ angryนะคะเสียง G เสียง G เสียง R ลิ้นอยู่ตรงกลางนะคะห่อลิ้นไว้นะคะเสียง R จะเพาะมากขึ้นถ้าเราดึงลิ้นเข้าไปเยอะหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้คือ angry ลิ้นจะอยู่ตรงกลางนะคะตัว R ลิ้นจะไม่ติดกับอะไรเลยถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของครูอยู่แล้วจะรู้ว่าตัว L ลิ้นดันขึ้นไปอยู่ที่หลังฟันหน้าตัว R ลิ้นจะลอยอยู่ข้างในไม่ติดกับอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้ว่า angry เราอาจจะทำหน้าแบบ I'm so angry แต่ว่า happy I'm so happy แล้วก็แสดงสีหน้าแล้วก็บอกลูกได้หรือว่า big smile you are happy เขาก็จะจำว่าเขาว่า happy ถ้าตรงข้ามก็คือ angry นะคะ next นะคะคำนี้ค่ะทำไงคะ strongนะคะ t strong ไม่ใช่สตองนะคะ ไม่ใช่สตองอย่างนี้นะคะ strong เสียง ng ออกเสียงเหมือนงองูออกเสียงอย่างนี้นะคะเสียงจะคล้ายๆงองูเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า strong สวัสดีค่ะชอบคุณครูสอนมากค่ะคุณวี thank you for your complimentนะคะคำว่า compliment แปลว่าขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ thank you นะคะมานะคะ strong ng ตอนจบนี่สำคัญมากเวลาหัดนะคะให้ทำเสียงเว่อร์เข้าไว้นะคะเพราะอะไรคะเพราะเวลาเราคุยเสียงมันจะทอนหายไปเองนะคะ strong ทำกันบ้านฟังไปด้วย very good you are good girl literally you are good girl นะคะคำตรงข้ามนะคะ strong คุณวีนะคะแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากค่ะถ้ามีประโยชน์นะคะรบกวนแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันไปด้วยจะได้แบ่งปันความรู้ออกไปนะคะ thank you for sharing I hope everyone can get all the information which is I think is very useful นะคะจะมีประโยชน์กับหลายๆคนโอเคคำตรงข้ามกับ strong คือคำว่า weak W ปากกลม V ปากแบนเพราะฉะนั้นคำนี้ปากกลมๆอ่านว่า weak สวัสดีครับนิวตันอยู่อุดรกำลังเรียนไปด้วยครับ Hello นิวตัน how are you doing โอเคครูเป็นคนอุดรนะคะแต่ไม่ได้อยู่อุดรนานมากแล้วสวัสดีค่ะคุณป้าของน้องปลาวานคุณปันใช่ไหมคะโอเค you watching too น้องปลาวานน่ารักมากเลยสำเนียงดีด้วยนะคะคุณป้าของน้องปาวานคะครูอยู่ก็ looking forward to have ปาวาน as my student I hope he can be my student soon just give another 4 months นะคะ 4 months นะคะสวัสดีค่ะคุณนิดา thank you for coming to our page welcome to our page นะคะสวัสดีค่ะวันนี้วันนี้คนเยอะมากเลยโอเคต่อนะคะ strong R อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ weak คราวนี้ความสำคัญของคำว่า weak คืออะไรคะคือเสียงยาวนะคะ W นะคะคราวนี้สระมี2ตัวก็คือตัว E กับตัว A นะคะเพราะฉะนั้นเสียงต้องยาวขึ้นไม่อ่านว่า weak นะคะอ่านว่า weak เสียง K ต้องชัดเจนนะคะเพราะถ้าพูด weak เฉยๆไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรอาจจะแปลว่า wig ที่แปลว่า wig ใส่ผมหรือเปล่าแต่ถ้าเราบอกว่า weak นะคะการวางปากเห็นไหมคะW ปากกลมๆปุ๊บเสียงก็จะออกมาเพราะดีนะคะแต่ถ้าเป็นตัวฟีปากจะต้องอย่างนี้นะคะฟีเอาฟันกระต่ายออกมาแต่ W ไม่ต้องทำปากกลมๆนะคะ weak ยาวๆนิดนึงนะคะสระ2เสียง2ตัวนะคะจะต้องเป็น long sound ฝรั่งไม่มีเสียงสูงต่ำอย่างเช่นกากาไม่มีนะคะฝรั่งมีแต่ short sound and long sound นะคะเสียงสั้นเสียงยาวเพราะฉะนั้นการพูดภาษาอังกฤษอย่าง professional หน่อยให้เขารู้ว่าเรารู้ว่าคำนี้มีสระมากกว่า1ตัวเป็น long sound เราจะต้องออกเสียงให้ยาวขึ้นนะคะโอเคนิวตันอยู่ป.2 ชอบดูคุณครูมากๆค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะนิวตันลองดูนะคะนิวตันลองฝึกออกเสียงไปด้วยนะลูกลองฟังดูสิคะว่าคำว่า strong กับคำว่า weak นะคะครูไม่แปลนะคำนี้โอเคต่อไปค่ะคำนี้นะคะเสียงgive ตัว V เห็นไหมคะ give
เมื่อกี้ W ปากกลมคุณนิดาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครูสอนเก่งจังชอบค่ะ thank you for your compliment นะคะโอเคคำว่า give ดูดีๆนะคะ g g g z g นะคะ give give แล้วก็ get เห็นไหมคะได้ยินเสียงทีไหมคะ get ธรรมชาตินะคะอย่าไปอ่านว่า get นะคะ get get นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ยกตัวอย่างแล้วกันเมื่อกี้พูดถึง short sound and long sound นะคำนี้มีสระตัวเดียวอ่านว่า get เสียงสั้นแต่ถ้าเป็นตัวยาวอ่านจะอาจเป็น get นะ get เงินไม่ใช่นี่อ่านว่า get get นะคะก็คือ give and get นะคะให้แล้วก็รับเนาะคิดถึงวิชา phonics เลยค่ะคุณประภาวี ขอบคุณมากค่ะชอบดูชื่อยูสอนเด็กๆโอเคคุณวรางสนุกนะคะเวลาสอนเด็กๆเด็กเขาน่ารักเขาทำได้อย่างที่เราสอนเขาทุกอย่างนะคะเด็กเขาจะดูปากครูตลอดเวลาที่ครูบอกว่า look at my mouth look at my mouth เขาจะจำล่าสุดนะคะคุณวูดลิจูอ่านคลิปล่าสุดที่อ่านในห้องกับครูคุณวุฒิลองไปดูนะคำว่า my grandmother เยี่ยมมากเลยลิจูออกชัดเจนว่า grandmother เสียง th มาแล้วนะคะเพิ่งฝึกไปหลังๆนี่เองเพราะว่าลิจูเสียงค่อนข้างดีมากอยู่แล้วนะคะมีนิดเดียวที่ต้องเพิ่มเติมนะคะก็พอปรับปุ๊บค่ะเด็กเขามีความสามารถแล้วเขาชอบอยู่แล้วเขาสามารถปรับได้แบบ grandmother ครูเห็นเลยที่ลิ้นก็ออกมาเนี่ยชัดเจนมากแล้วทำให้ภาษาอังกฤษเพราะขึ้นชอบสำเนียงครูจังขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะจริงๆเหมือนที่ครูบอกนะคะครูมีไทย accent นะคะไทย accent ทำให้คนไทยเนี่ยฟังง่ายขึ้นนะคะแล้วฝรั่งก็ฟังออกแล้วมีไทย accent นะคะซึ่งครูว่าดีนะคะเสียงเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนฝรั่งจ๋าเราสามารถพูดแล้วคนไทยเนี่ยฟังก็ออกฝรั่งฟังก็ออกจะดีกว่านะคะต่อนะคะผ่านจาก give and get ต่อไปค่ะนี่เลยค่ะเด็กๆซนกลับมา dirty R เห็นไหมคะ dirty เสียงครูขอออกตัวไว้ก่อนนิดนึงนะคะสำเนียงจะออกอเมริกันเล็กน้อยจะไม่อ่านว่า dirty นะคะครูอ่านจะออกเสียงตัว t เป็นตัว d เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น dirty ไม่ใช่ dirty แต่ dirty ก็ได้นะคะ dirty ก็ได้แต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากความถนัดของครูแล้วมันก็จะเป็น dirty นะคะแล้วก็ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ clean clean K C นะคะ C เซเหมือนอะไรติดคอนะคะ L เซ L เพราะฉะนั้นคำนี้ clean ชัดไหมคะ clean นะคะไม่อ่านว่า clean นะคะ clean มี N ตอนจบด้วย dirty and clean ฝึกนะคะไม่ยากนะคะพอรู้วิธีการแล้วจะง่ายขึ้นคุณโสรัตดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโสรัตดา welcome to our page welcome to our page welcome to learning center we are learning center นะคะสำหรับผู้ปกครองที่สนใจจะฝึกแล้วก็ไปสอนเด็กๆที่บ้านครูตั้งใจทำเพจมาสำหรับตรงนี้เลยนะคะโอเค dirty clean คำนี้แล้วนะคะ to ask อีกแล้วค่ะสำเนียงอเมริกันมาอีกแล้วถ้าสำเนียงอังกฤษนะคะก็จะบอกว่า ask นะคะแต่สำหรับครูแล้วครูจะอ่านว่า ask ไม่ต้องกังวลนะคะฝรั่งฟังออกทั้งสองเสียงนะคะไม่ต้องกังวลว่าฝรั่งจะฟังไม่ออกเขาจะรู้เลยว่านี่คือ accent ของ British หรือ American นะคะเพราะฉะนั้นคำนี้ to ask กับ to answer to ask to answer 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 โอเคไหมคะนะคะเหมือนกับเสียง W แทบจะไม่ออกใช่ไหมคะ answer asking the question ยกมือ raise your hand asking the question who can answer raise your hand I would like to ask the question may I ask you something นะคะหรือว่า the answer is เนี่ย the answer นะคะคำตอบเนาะ to ask and to answer ต่อนะคะอันนี้เนี่ยง่ายมากเลยเวลาครูสอนเด็กแล้วก็ไม่ต้องแปลว่าอะไรแต่ทำหน้าให้เขาดูนะคะคุณพี่มนชอบคุณครูค่ะขอบคุณค่ะ thank you for your compliment I hope this clip would be useful for everyone and if you think this will be useful or benefit other people kindly share นะคะช่วยแชร์ด้วยนะคะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเราเอาไปสอนลูกๆได้ด้วยนะคะครูถือว่าจะได้แบ่งปันกันไปต่อนะคะคำว่า sweet
เห็นไหมคะ W ปากกลมๆ sweet เสียงยาว e 2 ตัว sweet ยาวๆนะคะอย่าอ่าน sweet นะคะอ่าน sweet เพราะขึ้นนะคะ I like a sweet cake I like the flavor of sweetness นะคะก็คือความหวานนะแต่นี่คือ sweet ถ้าครูทำคุณรัตนาแผ่ทองบอกว่าแชร์แล้วค่ะคุณครู thank you very much ถ้าครูทำเนี่ยครูเคยสอนน้องว่า I don't like green apple because it's ครูทำหน้าอย่างเงี้ย sour ครูทำหน้าอย่างเงี้ยในตัสจำได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องบอกว่า sour แปลว่าเปรี้ยวนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้คือ sweet and sour sour เสียงนะคะต้องชัดนะคะ sour sweet and sour เสียงอยู่ข้างในนะคะโอเคค่ะคำนี้เลยอย่างเมื่อวานนี้เด็กๆมาเล่นที่พร้อมๆกันเป็นไงบ้างคะ very noisy noisy นะคะ noisy แปลว่าเสียงดังน่ารำคาญแต่เมื่อวานคุณไม่รำคาญนะคะเสียงเขาดังมากๆแต่ว่าเป็นเสียงถ้าเป็น noisy แปลว่าน่ารำคาญเนาะแต่แปลว่าเสียงดังมากๆเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า noisy นะคะมาจากคำว่า noise นะคะสวัสดีค่ะคุณพี่มนต์แชร์แล้วขอบคุณมากค่ะโอเค noisy opposite form quiet Q U C นะคะคล้ายๆคอควายกับวอแหวนออกเสียง K W ขวคุณโสรดาก็บอกแชร์แล้ว thank you for sharing นะคะquiet นะคะเสียงเนี่ยเสียง it เห็นไหมคะเสียง T เวลาออกเสียง T นะคะเป็น ending sound เสียงจะเพราะมากนะคะ noisy แล้วก็ quiet quiet นี่นะคะเสียงก็คือ quiet นะคะ listen quiet เวลาที่ครูสอนเด็กครูจะพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะจำได้ว่านี่คือ quiet ทำเสียงเบาๆแต่ noisy you are so noisy นี่เป็นคำไม่เหมาะนะอย่าไปด่าใครนะคะอย่าไปว่าใคร noisy เป็นคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาค่ะอันนี้เวลาเป็นไงคะ cold c ออกให้ได้นะคะอย่าอ่านคอควายเสียงคอควายจะไม่เพราะเท่าเสียงนะคะsweet and sour นี่คุณวุฒิเขียนมาแล้ว sweet and sour เดี๋ยววันหลังจะให้ลี่จูออกเสียงให้ฟังเสียงลี่จูจะน่ารักมากโอเคนะคะ cold นะคะ cold l นะคะ d เสียงตอนลงนะคะเสียงแทบจะออกเสียง l d cold I am so cold it's so cold inside เนี่ยเดี๋ยวสมมติเข้าไปนะว่าว้าวsomeone turn on the heater it's so cold เสียงมันจะเพราะกว่านะคะแล้วก็ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ hot อย่าอ่านว่า hot นะคะ hot เสียง h ต้องออกเสียงเป็นโอเคไหมคะเสียงจะเป็น hot cold and hot right โอเคมาแล้วเสียง right โอเคนะคะต่อไปนะคะโอเคคำนี้เลยค่ะคำนี้ก็สำคัญนะคะ start ได้ยินเสียง r ภาษาอังกฤษจะเพราะขึ้นมาทันทีเลยยิ่ง r อยู่ข้างด้านหลังเท่าไหร่นะคะจำเทคนิคนะคะยิ่งเสียง r อยู่ด้านหลังเท่าไหร่นะคะลิ้นจะต้องดึงเข้าไปลึกกว่าเดิมโอเคไหมคะเสียงก็จะเพราะขึ้นคำนี้อ่านว่า start แล้วคำต่อไปนะคะ finish sh ออกเสียงยาวๆนะคะ ch ออก ss ออกพุ่งไปข้างหน้า shoot โอเค I'm hot now I'm hot I am very hot นี่คุณวุฒิเดี๋ยวจะให้ศัพท์เนี้ยถ้าสมมติลิซูถาม I'm hot นี่นิดนึงนะถ้าจะเป็นศัพท์ของฝรั่งคุยกันนะคะ I'm hot เนี่ยแปลว่าร้อนแรง คำนี้จะเป็นคำนิดหนึ่งคนไทยต้องระวังนิดหนึ่งคำนี้ I'm hot เนี่ยคำนี้เขาบอกI'm hot ก็คือแบบว่าฉันเป็นคนมีเสน่ห์แพรวๆแบบร้อนแรงนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราร้อนเราจะบอกว่า I am very hot I feel very hot นะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะแต่ฝรั่งเขาเข้าใจอยู่แล้วเวลาคนไทยเขาพูดคุยแต่อันนี้ครูให้เทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าได้ยินแล้วก็ตอนที่อยู่ที่อเมริกาก็จะมีแบบเพื่อนๆแบบบางทีคุยออกมาเพราะว่าคนไทยคุยออกมาเลยแต่ฝรั่งเขาก็จะมาอธิบายแอบอธิบายให้ครูฟังนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรค่ะฝรั่งเข้าใจนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าถ้าฝรั่งเนี่ยมาเมืองไทยเขาเข้าใจอยู่แล้วนะคะว่าเราหมายถึงอะไรโ
อ๋อลี่จูพิมพ์ลี่จู you cannot say you hot ลี่จูพิมพ์ครับ I'm hot โอเคลี่จูพิมพ์โอเคไม่เป็นไรค่ะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะครูจะได้แชร์ทุกคนฟังเนาะเพราะว่ามีอะไรเนี่ยเราคุยให้ฟังจะได้แบบได้ไอเดียไปด้วยกันนะคะซึ่งดีมากคำถามระหว่างคำถามที่ถามครูในนี้ก็ดีมากเลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนมี question อยู่แล้วก็ไม่ได้ถามแต่ว่ามาถามทีหลังนะคะก็จะได้แต่คำตอบที่เป็น wording แต่จะไม่ได้คำตอบที่ครูอ่านให้ฟังเหมือนวันนั้นที่คุณวุฒิถามอยู่ว่า let กับ lead ที่บอกว่าเป็นตะกั่วนะคะไอ้นั่นก็เป็นประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่าสำหรับบางคนนี่อาจจะไม่รู้จริงๆนะคะแล้วก็คำว่า debut นะคะที่ถามมานั้นครูไปดูมาให้แล้วไม่คุ้นชินค่ะคำนั้นก็เลยไม่รู้จริงๆต้องไปหา information จากGoogle มาให้ต้องบอกเลยว่าบางคำครูก็ไม่ได้รู้ทุกคำนะคะเพียงแต่ว่าถ้าคำไหนที่รู้นี่จะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะอ้าวครูถอยหลังแล้วเหรออ๋อนี่ค่ะมาแล้วตัวนี้เด็กๆน่าจะรู้จัก devil ไม่อ่าน devil นะคะ devil L เห็นไหมคะ devil คำนี้นะคะไม่อ่าน devil นะคะคนใดอ่านว่า devil นะคะอ่านว่า devil L นะคะแล้วก็ตรงข้ามกับ angel you are so sweet you are an angelนะคะแบบว่าเป็น angel นะคะก็เป็นเทวดาน้อยๆ my little angel you are my little angel นะคะแต่ครับว่า devil นะคะ devil นี่ก็คือเป็นปีศาจเนาะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ next โอเคเอามาค่ะคำนี้ค่ะ the other opposite นะคะ good luck โอเคbad luck ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยให้คำว่า good bad luck นะคะ ck ออก bad luck คำว่า good luck คำนี้เนี่ยครูอยากฝึกคนไทยนิดนึงคนไทยพูดว่า good เยอะมากนะคะคำนี้เนี่ยมันออกเสียง good นะคะ good luck good morning good day how are you I'm fine and you good day good morning good luck เนี่ยนะคะออกเสียง g นะคะไม่อ่านว่า good นะคะอย่าไปอ่านว่า good เพราะเสียง g ออก g ไม่ใช่กุอย่างเงี้ยนะคะgood luck bad luck กับ good luck นะคะต่อนะคะคราวนี้คำตรงข้ามอีกนะคะเวลาแข่งขันในการกีฬานะคะฝ่ายหนึ่งบุกฝ่ายหนึ่งรุกฝ่ายหนึ่งรับนะคะก็คือ to attack นะคะ to attack นะคะไม่มีตัว r นะคะ attack แล้วก็ to defend f จะคล้ายๆเสียง v นะคะแต่ออกเป็น f to defend อย่าลืมเสียง d นะคะ defend นะคะคำนี้จะช่วยได้คราวนี้เด็กๆนะคะตรงกันข้ามสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบคืออะไรคะ light L นะคะจะอ่านถ้าตัว right นั่นตัว R นี่ตัว L นะคะอ่านว่า light แล้วก็คำว่านี้นะคะจำได้ไหมคะตัว R นะคะเสียง R ถ้าอยู่ข้างหลังให้ดึงลิ้นเข้าไปลึกๆกว่าเดิมนะคะยิ่งดึงเข้าไปเสียงจะเพราะขึ้นอ่านว่า darkนะคะ dark it's dark in here it's dark outside อย่าลืมเสียงนะคะ it's dark outsideนะคะหรือว่า it's dark in here it's dark turn on the light นะคะแล้วก็ให้ไปเลยค่ะเวลาที่เปิดไฟปิดไฟนะคะอย่าไป open and close นะคะเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าคนไทยใช้คำเดียวกันนะคะไม่ผิดเลยนะคะที่คนไทยพูดอย่างนั้นเพราะว่าเราเข้าใจอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคนไทยใช้คำว่าเปิดปิดไฟนะคะ open the door close the door แต่ถ้าเปิดปิดไฟฟ้านะคะ electricity you have to use the word turn on นะคะ turn on แปลว่าเปิดถ้าปิดก็เป็น turn off นะคะเช่น turn off the light please หรือ turn on the light please นะคะถ้า open and close เนี่ยฝรั่งจะงงๆนิดนึงนะคะเพราะว่าแต่ถ้าเราอธิบายเขาก็จะพอเข้าใจว่าคนไทยบอกturn on the light นะคะ
คำต่อไปค่ะไปซื้อกับไปขายนะคะ to buy buy b นะคะออกเสียง b buy แต่คำนี้นะคะ to sell เพราะอะไรคะสำคัญนะคะ a แล้วก็มี e ด้านหลังเพราะฉะนั้น this is a long sound long sound คำว่า long sound เสียงต้องยาวขึ้นนิดนึงเพื่อช่วยให้ฝรั่งเข้าใจเรานะคะ to sell to sell sell นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเห็นไหมคะหมดหรือยังเอ่ยนี่เลยค่ะดูนะคะคำนี้นะคะคนแก่แล้วก็เด็กๆเนาะ old l แล้วก็ d คล้ายๆกับคำว่า cold จำได้ไหมคะ cold แต่เสียง k ออกมาแล้วก็มี l แล้วก็ d แต่คำนี้ไม่มีตัว k อันนี้อ่านว่า old He's this old man an old man L สวัสดีค่ะคุณหลินคุณเคนชิโร่ is watching หลินมาทันด้วยนะคะวันนี้เนี่ยค่ะวันนี้มาอ่านให้ฟังเลยนะคะเสียงที่บอกว่าใครอยากฟังเสียงครูอ่านบ้างถ้าตรงข้ามกันอ่านว่าอย่าลืมนะคะ ng ออกเสียงเสียงนี้จะเป็นเหมือนเสียงงองูแต่ไม่ออกเงนะคะออกเสียงจะเป็น ng เสียงออกจมูกนะคะอ่านว่า young at heart คือถึงจะแก่ยังไงแต่ก็หัวใจยังเป็นหนุ่มสาวอยู่ก็คือ young at heart นะคะ young at heart แต่คำนี้เนี่ยคำนี้ก็คือ old อย่าลืมเสียงดีนะคะแล้วก็ young โอเคคำนี้ค่ะตัว r ที่เป็นปัญหาของคนไทยครูเชื่อว่าหลังจากหลายๆคนที่เรียนกับครูมาแล้วนะคะคงจะได้ประโยชน์ว่า r ลิ้นอยู่ตรงกลางนะคะไม่ติดกับอะไรเลยนะคะดึงลิ้นเข้าข้างในนะคะอ่านว่า dry เพราะไหมคะไม่ใช่ die นะคะ dry ฝึกอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าเป็นเสียงควบกล้ำนะคะเขาเรียกว่าเสียงจิบตองก็คือ dry พอพูดเร็วๆเข้ามันก็เป็น dry แต่ต้องเป็นตัว r ลิ้นต้องอยู่ตรงกลางนะคะคุณอีฟนะคะคุณอภิชนี is watching welcome to our page นะคะเกือบจบแล้วเนาะใครที่มาช้าหน่อยดูรีลันนะคะdry opposite form wet นะคะ dry and wet นะคะ the opposite dry and wet คำนี้ค่ะ empty นะคะคืออะไรคะ empty ไม่มีเลยเนาะตรงข้ามกับอะไรคะดูนะคะคำนี้สำคัญค่ะคนไทยต้องอ่านออกให้ถูกเพราะคำนี้ใช้กันเยอะมาก f นะคะ lลิ้นอยู่ข้างหลังฟันหน้า f เสียง f นะคะอ่านว่า full อย่าไปอ่านว่า full นะคะ full เห็น l ไหมคะคำนี้ full โอ้โหคลิกไลค์เข้ามารัวๆคลิกหัวใจด้วย thank you for the heart and thank you for sum up นะคะอะไรคะ sum up นะคะสวัสดีค่ะหลิน welcome นะคะเดี๋ยวหลินมาดูรีลันได้นะคะมีหลายคำเลยเอาใหม่นะคะคำนี้คือ empty อย่าลืมฝึกออกเสียงตามนะคะ empty แล้วก็ full เอาเสียง f ออกมาให้ได้เพราะๆนะคะอย่าอ่านว่า full นะคะ full I have นี่นะคะ the glass is empty หรือนะคะ the glass is full คำนี้นะคะไม่ออกว่า full นะคะ full ถ้าเรามีตัว l ตอนจบเนี่ยเสียงมันจะเพราะขึ้นเพราะถ้าครูอ่านว่า full ไม่เท่าไหร่ full โอเคมาค่ะคำนี้เลยติดตามนะคะคุณธนพรโอเค thank you for following นะคะ thank you for following I hope this will be benefit a lot of people and you can practice at home don't forget นะคะ don't forget when you practice look at my mouth ถ้าครูคุยกับเด็ก look at my mouth and try to copy นะคะลูกชายนั่งดูด้วยทำปากขมุบขมิบสวัสดีค่ะดีจังเลยลูกชายนั่งดูด้วยนะคะให้ฝึกตามค่ะเนี่ยค่ะอย่างเมื่อกี้เด็กจะเพราะมากเลยนะคะ for นะคะมาคำนี้มาเจอคำยากของคนไทยละ จำได้ไหมคะ th อยู่ด้านหน้า ดึงเข้ามาเป่าลมออกแล้วดึงเข้า together โทษทีค่ะ together นะคะ
together อย่าอ่านว่า together นะคะ together ตรงข้ามกับอะไรคะ apart apart เสียง r อยู่ข้างหลังนะคะ apart คุณรู้สึกจะเสียงไอนิดหนึ่งขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะขอดื่มน้ำนิดหนึ่งยังมีวัดเล็กๆโอเคค่ะมานะคะคำนี้มานะคะ F afraid รู้สึกไล่หายไปโอเคถ้าอย่างนี้จะชัดกันหน่อยนะคะโอเคค่ะคำนี้นะคะ afraid r นะคะ afraid ตรงข้ามกับคำว่า br นะคะ br r นะคะ brave ตรงนี้สำคัญคำนี้จะยากด้วยซ้ำสำหรับคนไทยนะคะ brave มีตัว v อยู่ข้างหลังนะคะ brave เพราะฉะนั้น afraid Are you afraid of snake? Yes, I'm afraid of snake. I'm not. I am so brave. นะคะเขาบอกเขาไม่กลัว I'm so brave. Brave แปลว่ากล้านะคะนี่ค่ะคำนี้อยากเทคนิคนะคะอยากออกเสียงให้เพราะๆนะคะออกอย่างนี้ออกช้าๆชัดๆเป็นจังหวะนะคะ in front of in front of front F นะคะ front in front of โอเคไหมคะดูปากดูนะคะ in front of ถ้าพูดเร็วๆนะคะ in front of his house is in front of the school his house is in front of the school โอเคไหมคะเช่นตัวอย่างอันนี้ครูคิดอะไรครูก็พูดไปเลยนะคะอีกคำหนึ่งค่ะถ้าอยู่ด้านหลัง behind สำคัญตรงไหนรู้ไหมคะเสียง D behind นะคะตัวนี้ก็จะเพราะขึ้นคำนี้เอาเลยค่ะคำนี้นะคะดูนะตัวนี้สำคัญเสียง F T คนไทยออกไม่ค่อยถูกนะคะแต่ถ้าออกเป็นปุ๊บเพราะขึ้นมาทันทีออกอย่างนี้นะคะ ending F T ออกเสียง fit ลองฝึกดิคะ soft โอเคไหมคะพูดเร็วๆก็จะเป็น this is very soft พอขึ้นเยอะไม่ใช่อ่านว่า soft นะคะ soft นะคะตรงข้ามกับตัวนี้มีตัว R hard ตัว H ออกให้เบาที่สุดนะคะอย่าไปออกเสียง hard ไม่ได้นะคะ hard soft and hard โอเคไหมคะเพราะขึ้นไหมเอ่ยกูว่าเพราะขึ้นนะเสียงมันเดี๋ยวว่า hard ถ้าคุณบอกว่า heart อย่างนั้นมันแปลว่าหัวใจต้องระวังนะคะ ending ต่างนะคะความหมายต่างนะคะถ้า hard ที่แปลว่าแข็งตรงข้ามกับ soft ก็คือ hard นะคะออกเสียงตามนะคะเราจะได้ไปเร็วได้เร็วคำนี้ค่ะ fast he drives the car very fast เห็นไหมคะสำเนียงอเมริกันมาอีกแล้วถ้าคนอังกฤษจะบอกว่า fast อันนี้อ่านว่าแต่ถ้ากูอะคะ he talk very fast เพราะมากค่ะขอบคุณมากค่ะสำเนียงเพราะขึ้นเพราะเราออกเสียงชัดเจนขึ้นตรงข้ามนะคะ opposite form slow S say L say L slow พูดทีละคำก็จะเพราะขึ้น slow fast and slow he walk very slow he runs very fast he drives very fast นะคะอันนี้ก็ได้ต่อเลยนะคะถ้าทำงานถ้าไม่ทำงานใครที่อยู่ที่ทำงานนะคะสมมุติว่าเราทำงานแล้วเพื่อนไม่ทำงานเราทำงานเราบอกว่า I am working ใช่ไหมคราวนี้คำว่า work ตัว r ลิ้นอยู่ตรงกลางนะคะ workลิ้นต้องอยู่ตรงกลางเสียงเฉพาะอย่าอ่านว่า work นะคะอ่านว่า work but he is playing นะคราวนี้ play นะคะ play นะคะ work and play อ
คำนี้ค่ะมีเสียงอะไรคะมีเสียงตัว ฟที่ครูจะต้องเป็นตัวที่แบบว่าคลาสสิกมากเลยเพราะครูจะเน้นคำนี้กับเด็กมากๆนะคะ heavy that's a very heavy ไม่อ่านว่า heavy นะคะ heavy เนี่ยมันจะเป็นตัว W เพราะฉะนั้นต้องอ่านว่า heavy is it heavy yeah it's very heavy this is very heavy นะคะ heavy ตรงข้ามกับคำว่า light L เห็นไหมคะ light heavy opposite form light นะคะออกเสียงตามนะเสียงจะได้เพราะๆไปด้วย heavy light คำนี้ค่ะ low ตัว L low high he's high up thereนะคะ he's high up there เพราะอะไรคะเขาอยู่นู่นเลยสูงมากๆเลย low ก็คือสูงต่ำๆใช่ไหมคะ low high เสียง h นะคะ high คราวนี้เสียง th มาอีกแล้วนะคะ throw ทั้ง r ทั้ง th จริงๆดูเหมือนมันจะยากฝึกบ่อยๆไม่ยากนะคะ throw นะคะกับ catch k ค่ะ c ค่ะออกเสียงคล้ายถึง k นะคะพยายามออกเสียงอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปอ่าน cat อย่างเงี้ยนะคะ catch เสียงมันต้อง catch นะคะไม่ใช่ cat ชุนะไม่ใช่ cat ชุนะคะ catch แล้วก็ throw นะคะ to come แล้วก็ go G นะคะบอกจำได้ไหมคะครูบอกว่าให้ออกเสียง good จำได้ไหมคะ good go ไม่ใช่ go เนาะ I go to ไม่ได้นะคะ I go นะคะ G เสียง g นะคะเพราะฉะนั้นเสียงนี้ออกว่า go come opposite form go โอเคหมดแล้วค่ะ boy and girl ครูไปเร็วๆให้รอบหนึ่งนะคะ boy and girl happy and angry strong and weak give and get dirty and clean ask and answer sweet and sour noisy and quiet เอาใหม่นะคะโอเค noisy and quiet เมื่อกี้ครูคลิกเร็วไปนิดนึง cold and hot start finish โอเคกลับมาแล้ว noisy quiet devil angel bad luck good luck attack defend light dark to buy to sell ยาวๆนะคะอย่าอ่านว่า sell นะคะ sell to buy to sell old young เสียง ng ตอนจบสำคัญนะคะฟังดีๆ young old young dry wet dried wet empty full together apart afraid brave in front of behind soft hard fast slow work play heavy light low high to throw to catch to come to go
สวัสดีค่ะได้ดูสดแล้วคุณแม่น้องฮองเต้ได้ดูสดตอนจะจบแล้ว ทำไมคะคุณแม่น้องฮองเต้มีปัญหาเยอะมากเลยคือแบบว่ามันไม่เตือนใช่ไหมคะเพราะว่าครูไลฟ์มาสักพักใหญ่ๆแล้วงั้นถ้ามีคำถามรีบเลยนะคะเพราะว่าครูจะใกล้จะจบแล้วอันนี้เป็นเขาเรียกว่ารอบ2ที่แบบว่าออกเสียงให้ฟังนะคะแล้วก็แต่ถ้าไม่ทันนะคะไปฟังรีรันได้นะคะคุณแม่น้องฮองเต้นะคะแล้วก็ลองไปออกเสียงตามนะคะแกบอกให้เห็นน้องชอบเหมือนกันน้องฮองเต้ก็ชอบดูนะคะ to come to go to come to go จบแล้ว boy and girl นะคะได้ดูแล้วโอเคได้ดูตอนจบพอดีเลยนะคะมีคำถามไหมคะเกี่ยวกับคำ opposite หรือว่าการออกเสียงแข่งกันพูดตามกับหลานกับแพ้หลานครูจะบอกให้อย่าไปแข่งกับเด็กเชียวนะแพ้แน่นอนค่ะเขาหูเขาดีกว่าเราหูเขาดีมากเขาดีมากๆจนแบบว่าเขาสามารถแยกเสียงได้ดีกว่าเราจริงๆนะคะคุณยาย่าอย่าเสียใจเพราะว่าคุณยาย่าเองตอนเด็กๆเราก็หูดีมากๆเลยนะคะเราแบบหูเราสามารถแยกเสียงเราก็เลยพูดได้ดีขนาดนี้แต่ตอนนี้เนี่ยพอเวลาผ่านเนิ่นนานไปเราสู้เด็กๆไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเรียกว่าเด็กสดกว่านะคะเขาฟังเสียงแล้วเขาแยกเสียงได้เองเลยอันนี้ความจริงเลย loud L นะคะคุณแม่น้องฮังเต้ถามว่า loud เสียงที่สำคัญนะคะเสียง ending สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านว่า loud นะคะ loud O กับ U สระ2ตัวเสียงยาว long sound เพราะฉะนั้นเราอ่านว่า loud short loud ไม่โทษทีค่ะ loud ใช่ไหมคะเสียงดังใช่ไหมคะต้อง quiet อย่างนี้ก็ได้ noisy ที่ครูให้เมื่อกี้ noisy กับ quiet loud เสียงดังมากก็คือ quiet นะคะเนี่ยคำนี้เลยเราลิ้นแข็งมากกว่าใช่ค่ะใช่แต่ว่าคุณจัญญาวุฒินะคะถึงเราจะลิ้นแข็งยังไงนะคะยังฝึกได้ต้องฝึกบ่อยๆนะคะเดี๋ยววันหลังเนี่ยจริงๆเนี่ยครูอัดคลิปตัวเองร้องเพลงนะคะฝึกเสียงวันนั้นคุยกับพ่อน้องลิจูว่าฝึกเสียงเพลงของDiana Ross คุณวุฒิบอกว่าโอ้โหพี่ยูบอกไวมากเลยนะคะคือร้องเพลงของ The Land Before Time นะคะก็คือฝึกเสียงให้ดูว่า forever as high as souls can fly the clouds rolls by for you and I อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมคะนี่ก็คือการฝึกเสียงนะจริงๆการฝึกร้องเพลงนี้ช่วยเรื่องการฝึกเสียงได้ครูฝึกนะฝึกให้มันแบบพูดเพราะขึ้น forever เสียงมันจะเพราะขึ้นนะคะนี่ไงคะเมื่อกี้ใช้ไปแล้วแต่ลองไปดูได้ค่ะ soft soft ถ้าอย่างนั้นน่ะต้องมีคำว่า sound ด้านหลังนะคะถ้าจะใช้คำว่า soft sound ใช่ไหมคะต้อง loud soundโอเคไหมคะต้องมีคำว่า sound ข้างหลังเพราะว่า soft เนี่ยคำนี้แปลว่านุ่มแปลว่าเบาได้แต่ว่าจะใช้เป็น adjective ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า loud คุณแนะนำว่าเป็น quiet หรือว่าlow sound ใช้คำว่าใช้คำว่า loud soft แต่ถ้าต้องมี soft ก็ต้องมี sound ด้านหลังจะเหมาะกว่ามีคนเคยบอกว่าถ้าไม่ปวดลิ้นก็จะไม่เป็น โอเคจริงแต่จริงๆครูว่าการฝึกนะคะจริงๆถ้าเราชอบนะอย่างครูวันนั้นคุณนั่งร้องเพลงคุณแม่มาถามว่าทำอะไรอยู่ในห้องตะโกนอยู่คนเดียวคือเอาเสียงคือหาจังหวะในการอ่านให้เจอนะคะพอหาจังหวะในการอ่านเจอเนี่ยเดี๋ยวมันจะเพราะขึ้นเองนะคะเหมือนกับร้องเพลงเนี่ย soul and the windness learn how to bend เนี่ยคำนี้ bend อย่างเงี้ยWe come so far don't throw it away เนี่ยคำนี้ครูว่ามันช่วยได้เยอะเวลาที่ฝึกร้องเพลงมันก็จะแบบว่าเสียงขึ้นลงนะคะแล้วก็เสียงขึ้นสูงเนี่ยมันก็จะช่วยได้ไปเจอในหนังสือเด็กค่ะเปรียบเทียบเสียงใช่ค่ะถ้าเราต้องเปรียบเทียบเสียงนะคะต้องมีคำว่า sound เขาด้วยถ้าคำว่า soft แล้วก็ loud very noisy นะคะแล้วก็ตรงข้ามกับ quiet คำนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า loud ที่แปลว่าเสียงดังhe's so loud ก็คือคำนี้คือไม่ค่อยดีนะคือแบบว่าเสียงดังโวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ถ้าจะใช้นั่นก็คือแบบว่า soft sound อาจจะต้องมี sound ด้วยตอนสมัยเราเป็นเด็กทำไมไม่มีครูสอนนั่นน่ะสิคะครูก็ยังคิดอยู่นะว่าถ้ามีสอนแบบนี้นะเราคงเก่งภาษาอังกฤษเนาะของเราอะไรก็ไม่รู้ table Good morning teacher how are you I'm fine thank you and you sit down คำนี้นี่ครูยังจำได้เลยอันนี้คือตอนเราเรียนจริงๆนะแล้วก็เอากราฟมาอะไรไม่รู้มาใส่หัวเราเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษถูกไหมคะอันนี้เนี่ยครูกำลังอย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าใครได้ดูนะคะขอบคุณค่ะหายงงแล้วโอเคเยี่ยมเลยค่ะถ้ามีคำถามมาถามได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าอย่างพอถามครูแบบ pop up question pop up ก็คือแบบว่าไม่ได้แพลนมาอย่างเงี้ยถามเนี่ยครูตอบได้เลยอย่างเงี้ยก็คือครูจะตอบจากความรู้สึกความเข้าใจนะคะเพราะว่าที่ครูลงไปอะค่ะบอกว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่เอากรอบไวยากรณ์มาใส่หัวเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กพูดได้อย่างธรรมชาติเห็นเมื่อวานไหมคะเด็กเขาคุยกันน่ารักเชียวเขาก็เอาคำศัพท์ของเขามาประกอบกันที่เขาได้ยินบ้างนะคะเขาได้ยินครูพูดบ้างเขาได้ยินใน YouTube บ้างเขาได้ดูในมูฟวี่บ้างเหมือนถามในคลาสเมื่อวาน how you know about treasure I watch movie เห็นไหมคะ watch movie เสียง V ชัดเจนมากเลยนะคะเขาบอกเขาเอามาจาก movie สวัสดีค่ะมีคนส่งเข้ามาโอเคมีคำถามเข้ามาคนinbox เข้ามาหาครูเยอะมากมีท่านหนึ่งบอกว่าอยากส่งลูกมาอยู่กับครูให้เป็นsummer camp 1 เดือนครูก็ขำๆน่ารักเชียวคือทุกปกครองบอกว่าครูคะช่วยเปิดคอร์สสอนผู้ปกครองหน่อยสนใจไหมคะมีคนบอกให้ครูเปิดคอร์สสอนผู้ปกครองบอกว่าถ้าครูทำเวิร์กช็อปแบบว่าสอนผู้ปกครองอ่ะเขาจะมาลงคอร์สคนแรกเลยเห็นไหมคะ tip and trick ใช่ค่ะเวลาที่ร้องเพลงอ่ะสังเกตไหมคะเล่าให้ฟังพอดีมีเวลาเนาะถ้าสมมติใครที่เพิ่งเข้ามาพอดีเห็นคุณหลินเพิ่งเข้าคุณแม่น้องฮ่องเต้เพิ่งเข้ามาถ้าสังเกตว่าเอาครูร้องเพลงไทยแล้วกันนะเพลงไทยครูใช้เรื่องนี้คุยกับผู้ปกครองหลายคนนะคะสมมติว่าครูบอกว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนฝากไว้อะไรเงี้ยที่เด็กร้องนะคะถ้าครูซ้อมมาครูจะร้องว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจครูกำลังดัดเสียงถูกไหมคะคุณแหวง sharing too thank you แหวง thank you for sharing my clip เพื่อนครูเองค่ะที่อยู่ขอนแก่นน่ารักมากเลยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยครูกำลังบอกว่าการพูดภาษาอังกฤษก็เหมือนกับการดัดเสียงโอเคไหมคะถ้าอยากฝึกได้อะค่ะคุณแม่คุณพ่อลองดูนะคะลองไปฝึกร้องเพลงอย่างเพลงที่เด็กๆชอบอะแล้วก็หาสำเนียงหาโทนให้เจอแล้วก็พอเราฝึกปุ๊บเราจะรู้จังหวะครูจริงๆเขาว่า forever เห็นไหมคะแต่พอร้องเป็นเพลงปุ๊บ forever as high as soul can fly the clouds roll by for you and I นี่คือการดัดเสียงถูกไหมคะนี่คือการดัดเสียงแล้วคราวนี้ถ้าเราดัดเสียงได้เพราะเราก็จะพูดบ่อยขึ้นเราก็จะร้องบ่อยขึ้นเพราะว่าเวลาร้องแล้วคนชมแต่ถ้าเราร้องเสียงเพี้ยนเราก็จะไม่ร้องถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณแม่น้องฮ่องเต้ลองดูนะคะลองไปหาเพลงที่ลูกๆชอบนะคะหรือว่าจะเป็น Twinkle Twinkle Little Star เงี้ยเสียงเราออก Star เสียงเนี้ยได้เพราะๆขึ้นก็จะสนุกขึ้นแล้วก็ฝึกลูกร้องไปด้วยพอเขาร้องเห็นพ่อแม่ร้องเขาก็ร้องตามโอเคไหมคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคค่ะครูก็ยังงงๆนะจริงๆครูไม่มีลูกนะแต่ว่าสนุกกับการสอนเด็กมากกว่าก็เลยมีไอเดียแปลกๆพอลองกับเขาแล้วเขาชอบอะค่ะเขาชอบปุ๊บเราก็ตอนเราเด็กๆเราก็คงชอบเหมือนกันก็เลยเอาไอเดียพวกนี้มานะคะคุณจัญญวัฒน์บอกว่าสนใจมากค่ะ น่าคิดเหมือนกันนะคะมีคนหลายคนบอกว่าให้ครูทำออนไลน์เหรอคะออนไลน์ที่เป็นไลฟ์เพราะมากครับคุณวุฒิคะเพลงของไดนาลอสค่ะรุ่นเราค่ะคุณวุฒิเป็นพ่อน้องลิจูบอกว่าพี่ยูเลือกเพลงได้แบบว่าบอกอายุมากเลยว่ารุ่นไหนนะคะรุ่นเราไม่ไกลกันนะคะคุณวุฒิรุ่นเราไม่ไกลกันเพราะฉะนั้นนะคะครูว่าก็ลองดูค่ะมีหลายคนบอกว่าถ้าครูเปิดเวิร์กช็อปในเรื่องของสอนผู้ปกครองมีคนสนใจจะลงทะเบียนโรงเรียนด้วยเยอะมากเลยขออนุญาตไปนั่งคิดก่อนนิดนึงวันนี้ก็มีคนบอกว่าจะส่งเด็กลูกมาอยู่กับครูสักเดือนหนึ่งครูยังคิดภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ระหว่างนี้ถ้าเรายังไม่มีอะไรครูก็แนะนำว่าเรามา
เรียนรู้กันทางไลฟ์นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ close group ของเรานะคะอันนี้นะคะฝึกเด็กพูดภาษาอังกฤษให้เก่งนะคะอันนี้เข้าไป drop question ได้ครูอ่านทุกวันนะคะแล้วเผื่อว่าครูจะมีไอเดียดีๆแล้วก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะที่ครูแชร์มาแล้วครูก็เดี๋ยวครูมาออกเสียงให้ฟังแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือใครไปดูอะไรมาอย่างงี้แล้วก็มีคำถามครูยุค่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อเช้ามีคนนึงถามว่า the deaf แปลว่าอะไรนะคะอันนี้ก็เป็น inbox มาชอบค่ะน้องออกเสียงเล่นหัวเราะตามครูบอกตลกค่ะ ได้เลยไม่เป็นไรค่ะให้เด็กเขารู้สึกชอบอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าร้องเพลงหรือว่าเขาก็จะสนุกกับการเรียนรู้ไปเองนะคะก็โอเค again thank you very much for your time thank you for your guys participation I hope this clip will be useful for everyone โอเคไลน์ ID นะคะตัวนี้ค่ะตอนนี้ครูกำลังจะสมัครไลน์ ID ของครูนะคะเป็น นะคะแล้วก็ mนะคะ a 3นะคะ006แล้วก็ l ตัวเล็กนะคะ lowercase l นะคะไม่ใช่เลข1ตัวนี้ line at ได้เลยค่ะแล้วก็ใครที่เข้าไป close group นะคะมีคำถามเข้ามาได้เลยถ้าคุณครูมีเวลาครูก็จะมาไลฟ์นะคะไลฟ์สดให้ฟังแล้วก็ถ้าไม่มีเวลาก็จะนี้อย่างพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็จะมีพาคุณยายไปหาหมอหน่อยนึงนะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะสอนเด็กเสาร์อาทิตย์นี้เด็กเยอะมากเลยค่ะตอนนี้เด็กของเรา86คนนะคะแล้วก็มี waiting list อีก54คนหลายๆคนบอกว่ามาต้องรอคิวเรียน4เดือนนะคะจากนี้ไปโอ้หนังดีมากคุณวุฒิรู้ไหมคะยูดูทั้งหมด5รอบนี่คือจุดเริ่มต้นในการเรียนภาษาอังกฤษของยูเลยนะคะคือครูเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษจากการดูการ์ตูนเรื่องนี้ตอนที่ไปเรียนที่อเมริกาเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบภาษาอังกฤษแล้วก็พูดไม่ได้แต่ชอบมากเรื่องนี้ตั้งแต่ The Land Before Time ภาค1เลยนะคะจะบอกว่ามันนานมากเลยนะแล้วก็นั่งดูแบบทุกวันแล้วก็เริ่มร้องเพลงได้แล้วก็ดูแบบว่า long neck เงี้ยแล้วก็เริ่มได้สำเนียงเสียงนะคะแล้วก็เรียนรู้แบบวิธีธรรมชาตินั่นคือสาเหตุที่ทำไมครูถึงเชื่อเรื่องการเรียนรู้อย่างธรรมชาติจะดีกว่าการเรียนรู้โดยใช้ไวยากรณ์มาครอบหัวเพราะว่าครูเป็นคนที่ไม่เก่งไวยากรณ์นะคะแต่เรียนรู้จากการพูดตามได้ยินเสียงดีมากๆค่ะเอาไว้เดี๋ยววันหลังมาเปิดให้เด็กๆดูกันน่าจะสนุกสนานนะคะโอเค we spent almost an hour okay thank you for everyone participation นานจริงๆค่ะคุณวุฒิอย่านับนะคะน่าจะถึง30ปีนะคะแล้วก็ thank you for your time นะคะแล้วก็ I hope I'll see you guys soon again and next week we still have lots of kids still have Liju, Nam Ing and Naitas they want to come and play with us and on live together you know that would be very good because I would like to have them as the inspiration for parents who would like to teach your kids to learn to speak English as the second language โอเคนะคะครูเชื่อว่าคลิปที่เอาน้องๆมาเล่นให้ดูเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็น่าจะเป็นจุดประกายเป็น inspiration ให้กับหลายๆท่านนะคะที่คิดว่าอยากจะฝึกลูกสอนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษได้ถ้าใครมีคำถามเนี่ยค่ะคนที่อยู่หน้าจอตอนนี้คุณวุฒินะคะคุณพ่อน้องลิจูจะเป็นคำตอบที่ดีมากถามคุณวุฒิได้เลยว่าฝึกยังไงทำไมลิจูเก่งขนาดนี้แล้วก็improvement ดีมากๆนะคะน้องเก่งขึ้นทุกวันเลยแล้วก็ภาษาดีขึ้นเรื่อยๆการ communicate ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะโอเคได้ค่ะ Thank you for your time again I see you next time see you next week นะคะสวัสดีค่ะ